วัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูหมิวจะมาบอก1วิธีแก้ปัญหาเสียงขึ้นจมูกกันนะคะสำหรับบางคนที่ร้องเพลงแล้วเสียงขึ้นจมูกขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นเลยขึ้นแล้วลงไม่ได้กลายเป็นว่าติดขึ้นจมูกไปทั้งเพลงเลยนะคะลองมาทำวิธีนี้ดูค่ะยกตัวอย่างเพลงนี้นะคะเอาแบบขึ้นจมูกก่อนประมาณว่าเคยได้ยินได้ฟังบอกให้ฉันเข้าใจอย่าเมื่อเธอรักใครให้จ้องตาคุณนั้นจะรับรู้เรื่องราวความจริงใจให้กันจะรักจริงรักมันมองที่ตาข้างในจริงๆแล้วเสียงขึ้นจมูกเนี่ยก็มีนิดๆหน่อยๆพอแบบว่าให้มันเป็นเสน่ห์นะคะแต่ว่าไม่ควรจะแบบติดขึ้นจมูกไปทั้งเพลงสำหรับคนที่อยากจะขึ้นนิดๆหน่อยๆแล้วก็กลับลงมานะคะลองใช้วิธีนี้ดูค่ะก่อนที่จะเข้าเพลงเนี่ยคุณลองร้องอาก่อนเพราะอะไรรู้ไหมคะสระอาเนี่ยเป็นสระที่ยังไงก็ฟังดูไม่ขึ้นจมูกแต่ถ้ามีนอหนูงองูหรือว่ามอม้าเข้ามาเนี่ยเสียงก็จะรู้สึกขึ้นจมูกทันทีเช่นเคยได้ยินเห็นไหมคะยินมีนอหนูแล้วยินเคยได้ยินให้จ้องตาคุณนั้นนะก็จะมีนิดหน่อยแต่ว่าบางคนติดขึ้นทั้งเพลงไงก็เปลี่ยนมาเป็นร้องอาก่อนนะคะแล้วหูเราอะค่ะก็จำว่าเสียงอาเนี่ยประมาณนี้ที่มันเป็นเสียงที่ไม่ขึ้นจมูกถ้าสมมติว่ามีคำว่านั้นขึ้นมาเนี่ยคุณก็ไม่ต้องขึ้นขนาดนั้นนั้นนิดเดียวพอไม่ต้องถึงกับว่านั้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะกลับลงมาไม่ได้นะคะก็วิธีนี้หวังว่าจะช่วยแก้ปัญหาสำหรับคนที่เสียงขึ้นจมูกได้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ